อยากมีโดราเอมอนเป็นของตัวเองไหมอ่ะว่าทีไรขออะไรได้ทุกอย่างอยากได้อะไรค่ะเกมอันนี้คือแอบกระซิบจะถามว่าคุณพ่อคุณแม่แบบนี้หรอซื้อเกมให้เล่นอุ้ยขาละเรามีเผากันนิดนึงนะคะอันนี้ต้องแบบไปเคลียร์เองแล้วค่ะโอเค